โอ้โหปลาอะไรเนี่ยรุ่นนี้ไซส์2โอ้ไปวนตับครับผมดูดิครับผมไซโลฮะเหยื่อหายไปเลยโอ้โหหาไม่เจอนู่นนะลงคอไปเลยครับผมเหยื่อเรียบร้อยวัดบินเลยใส่ดีโอ้โหกัดยังโหดไซส์ใหญ่เลยนะเนี่ยกันโดนไหมโดนโดนโอ้โหไม่ขึ้นครับผมขึ้นมากัดสักทีเรียบร้อยวัดบินเลยวัดแล้วกระโดดครับผมตัวแรกนี่ครับผมตัวแรกครับผมเต็มคอเลยเนี่ยช็อนครับผมลมก็แรงมากเลยเดี๋ยวเก็บปลาก่อนแล้วกันครับผม
ใส่ดีโอ้โหกัดยังโหดตอนแรกเห็นพุ่งมาเป็นคลื่นครับผมแต่มันตามกัดไม่ทันก็เลยหยุดเขย่านี่เต็มปากไปเลยตัวนี้เนี่ยฮะเป็นกบยางพีฟ็อกครับผมไซส์ดีอยู่ครับผมเก็บโอ้โหปลาอะไรเนี่ยรุ่นนี้ไซส์2โอ้โหไปรุ่นนี้ตีไปก่อนก็ดีโอ้โหตัวใหญ่มากลิกจัดตอนแรกนึกว่ากัดไม่โดนจะไม่วัดอยู่แล้วครับผมแต่ว่าพอกอไปนิดหน่อยก็สายเริ่มตึงครับผมเนี่ยชอนพ็อกครับผมหาตัวยากจริงๆครับผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอากาศหนาวหรือว่าลมมันแรงนะตัวที่2ครับผมไซส์ใหญ่เลยนะเนี่ยกันโดนไหมโดนโอ้โหไม่ขึ้นครับผมขึ้นมาโอ้โหไม่ขึ้นติดอย่าบอกนะว่าหลุดไปแล้วอยู่ไหมเนี่ยนี่วัดไม่รู้ว่ามันเข้าหรือเปล่านะครับผมยังดิ้น
โลแล้วมันจะไม่อยู่ซะแล้วมันตับครับผมดูดิครับผมไซโลฮะเหยื่อหายไปเลยโอ้โหหาไม่เจอนู่นนะลงคอไปเลยครับผมเหยื่อโอ้โหตอนแรกนึกว่ากัดไม่โดนซะแล้วช่อนป๊อกครับผมนี่ฮะโอ้โหเต็มปากเลยนี่กลายเป็นกบยางพีฟอกครับผมทะลุตาเลยตัวนี้จะเก็บก่อนช่อนป๊อกอีกแล้วนี่ทะลุตาเลยตัวนี้ติดนิดเดียวครับผมกัดเป็นกบยางพีฟอกครับผมเก็บปลากันไม่กัดนะ
อื้อหือกัดสักทีโอ้ตามไป2-3 ทีครับผมก็จะกัดตัวไม่ค่อยใหญ่ฮะเนี่ยเต็มปากเลย ลงคอไปเลยครับผม เดี๋ยวลุยกันต่อครับผมปอกอีกแล้วเนี่ยติดนิดเดียวเองครับผมจะเป็นกบยางพีฟ็อกครับผมเนี่ยเดี๋ยวลุยต่อจะคำแล้วโอเคแค่นั้นนะฮะตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับผมจะค่ำแล้วฮะเดี๋ยวต้องรอเพื่อนขึ้นมาอีกหน่อยนึงครับผมกำลังขึ้นมาครับผมเดี๋ยวเรามาสรุปผลงานวันนี้กันครับผมนี่ครับผมผลงานวันนี้ได้ไซส์โลไปตัวหนึ่งครับผมน่าจะประมาณ 7-8 แต้มนะฮะวันนี้อากาศเย็นครับผมแล้วก็ลมแรงมากออกมาก็จะบ่าย2แล้วครับผมมีผลงานขนาดนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับผมแล้วก็ได้ไซส์ใหญ่ไปตัวหนึ่งครับยังไงใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ต้องลาแล้วครับผมไปแล้วครับผมไปแล้วครับ